จินตนาการหากคุณเดินทางจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ได้ภายในเวลาแค่ 30 นาที หรือจากชุมพรไปถึงเชียงใหม่ระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตรภายในเวลา 1 ชั่วโมงนิดๆนั่นคือความเร็วของ Hyperloop ระบบขนส่งแห่งอนาคตที่เร็วพอๆกับเครื่องบินแต่เงียบกว่าปลอดภัยกว่าและเป็นมิตรกับโลกมากกว่าแต่วันนี้กว่า 10 ปีหลังแนวคิดนี้ถูกเปิดตัว Hyperloop ไปถึงไหนกันแล้วเป็นแค่ฝันกลางวันหรือกำลังใกล้จะเป็นจริงสำหรับใครที่เพิ่งเคยได้ยินเจ้า Hyperloop นะครับมันคือระบบขนส่งที่พัฒนาโดยแนวคิดของอีลอน มัสก์มันคือการเดินทางด้วยแคปซูลความเร็วสูงที่วิ่งอยู่ในท่อสูญญากาศลดแรงต้านอากาศจนสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทคโนโลยีที่ Hyperloop ใช้คือแม่เหล็กลอยตัว Maglev ภายในท่อที่มีแรงดันต่ำใกล้ระดับสูญญากาศระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแบบไร้คนขับพูดง่ายๆก็คือรถไฟความเร็วสูงที่ลอยอยู่ในอากาศวิ่งในท่อปิดที่ไม่มีลมแม้อีลอน มัสก์จะไม่ได้สร้างเองแต่หลายบริษัททั่วโลกก็กำลังพัฒนา Hyperloop เช่น Heart Hyperloop จากประเทศเนเธอร์แลนด์พวกเขาประสบความสำเร็จในการทดสอบระบบ Hyperloop เต็มรูปแบบครั้งแรกในปี 2024 วิ่งจริงได้ในท่อทดสอบยาว 420 เมตรมีแผนสร้างสายจริงเชื่อมเมืองแอมสเตอร์ดัมโรเจอร์แฮมภายในปี 2030 Hyperloop TT จากประเทศสหรัฐอเมริการ่วมกับฝรั่งเศสสร้างท่อทดสอบจริงที่โทลูสฝรั่งเศสร่วมมือกับคณะกรรมการยุโรปเพื่อร่างมาตรฐานความปลอดภัยมีโครงการวางแผนในอิตาลี UAE และอินเดียบริษัท CRRC และ T-Flight จากประเทศจีนทดสอบระบบแคปซูลความเร็วสูงในห้องทดลองสำเร็จตั้งเป้าสร้างเส้นทาง Hyperloop เชื่อมเมืองหลักภายในประเทศมีเป้าหมายทำความเร็วถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในปี 2035 และทำไมหลายประเทศถึงสนใจในการเดินทางแบบ Hyperloop เหตุผลหลักคือเรื่องของความเร็วนี่แหละครับอีกทั้งยังประหยัดพลังงานใช้พลังงานไฟฟ้าไม่มีมลพิษใช้พื้นที่น้อยตัวท่อ Hyperloop ท่อสามารถยกสูงหรือวางใต้ดินได้และแน่นอนว่าปลอดภัยกว่าการขับรถเพราะไม่มีสิ่งกีดขวางหรือไม่มีสัญญาณไฟจราจรสามารถลดความเหลื่อมล้ำทำให้เข้าถึงเมืองเล็กๆได้โดยไม่ต้องรอสนามบินภาพฝันของ Hyperloop คือการเปลี่ยนเมืองไกลให้กลายเป็นชานเมืองลดเวลาทำงานเพิ่มเวลาคุณภาพชีวิตครับแม้แนวคิดน่าตื่นเต้นแต่ Hyperloop ยังเจออุปสรรคใหญ่หลายด้านเช่นต้นทุนการก่อสร้างที่มหาศาลการก่อสร้างท่อยาวหลายร้อยกิโลเมตรต้องใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์เทคโนโลยียังไม่เสถียรความเร็วสูงต้องควบคุมความร้อนการสั่นสะเทือนและความปลอดภัยที่เข้มงวดและข้อกฎหมายสาธารณะที่หลายประเทศยังไม่มีกรอบควบคุมการเดินทางในระบบนี้เคสในอดีตที่ล้มเหลวคือเมื่อปี 2023 ที่บริษัท Hyperloop One เคยเป็นของ Virgin ปิดตัวลงเพราะไม่มีโครงการที่ได้รับอนุมัติจากภาครัฐเลยแล้วในอนาคต Hyperloop จะไปต่อหรือพับโครงการคำตอบคือยังไม่ล้มเลิกแต่ยังไม่พร้อมครับเพราะโครงการในยุโรปและจีนต่างยังคงเดินหน้าพัฒนาต่อแต่เป็นไปอย่างระมัดระวังและรอการสนับสนุนจากรัฐและเอกชนหลายประเทศเช่นฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์สหรัฐอเมริกา UAE และจีนที่กำลังแข่งขันพัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้ปลอดภัยพอสำหรับคนจริงหากสำเร็จ Hyperloop จะกลายเป็นหนึ่งในการปฏิวัติการเดินทางแห่งทศวรรษที่ 21 Hyperloop ไม่ใช่แค่การเดินทางเร็วแต่มันคือคำนิยามใหม่ของระยะทางและโครงสร้างพื้นฐานที่โลกกำลังมองหาถ้า Hyperloop มาจริงในไทยคุณอยากจะเดินทางจากกรุงเทพเชียงใหม่ภายใน 30 นาทีไหมครับผมทามจาก Educube Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ